ตอนนี้ก่อไว้หน้าตอนนี้เรือล่มนะครับเรือพวกเราล่มนะครับโอเคนะครับเรือมันจมนะครับก่อต้นไม้ไว้ก่อต้นไม้ไว้ก่อต้นไม้ไว้นะครับตอนนี้เรือล่มนะครับได้นะพี่เรือล่มนะครับนะก่อต้นไม้ไว้อ่ะตอนนี้ต้องก่อต้นไม้ไว้นะครับโอเคเกาะไปแล้วอาลีนี่นะเดี๋ยวไม่ต้องกลัวนะครับอ๋อสระดับบ่เราจะได้ยังไงฮะไม่เป็นไรผู้ช่วยได้โอเคเดี๋ยวเวลาให้ผู้หญิงไปก่อนเอาเชือกแล้วเอาเชือกเอาละเราไปพัดเรือนะเราไปพัดเรือกำลังดูอยู่แล้วครับตอนนี้มีเรือมาช่วยพวกเราเลยนะครับแต่น้ำที่ขนมาให้พี่น้องไปหมดแล้วน้ำที่เราทุกมาให้พี่น้องชาวบ้านไปหมดแล้วครับจุดปักนี่คือตัวต้นเลยโอเคนึ่งไว้ไม่เห็นแล้วนะไหวไหมขึ้นเลยทีละคนค่อยไม่เป็นไรให้ผู้หญิงขึ้นก่อนฮะครบนั่นเดี๋ยวไม่ได้ต้องใช้ฉีดลงน้ำครับอะไรต้องใช้ฉีดลงน้ำอะไรน้ำแรงค่อยขึ้นไม่ต้องรีบนะไม่ต้องรีบค่อยตั้งสติมันหัวมันไอ้นั่นแหละตะกี้ผู้ใหญ่หัวมันจมลงหัวจมหัวมันโอ้ยเราอุตส่าห์เชื่อมือผู้ใหญ่โอ้ยว่าเกซิ่งว่าเกซิ่งยังไงเราก็ไม่กลัวโอ้โหดันไปเลยโอ้ยมันน้ำเข้าทางหัวโอ้โหผมก็ไม่เห็นหัวท้ายไปเส้นท้ายอยู่